สวัสดีครับอาร์ตไอมดครับคลิปนี้พาออกมาด้านนอกกันบ้างนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ผาเงิบจังหวัดเชียงใหม่นะตอนนี้อยู่กับ DJI Osmo Pocket 4นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นกล้องกิมบอลพกพารุ่นใหม่จาก DJI นะครับคลิปนี้ผมรีวิวในฐานะเป็นมือใหม่นะเพราะว่าก็เพิ่งแกะกล่องออกมาใช้งานได้สักพักหนึ่งนะครับเผื่อหลายคนที่เป็นมือใหม่แล้วสนใจเนี่ยก็จะได้มุมมองจากผมไปนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเซตที่ผมใช้งานให้ดูในคลิปนี้จะเป็นเซต Creator Combo นะครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมมามากมายมากกว่ารุ่น Standard นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟเสริมเนาะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกไมค์เสริมแล้วก็มีขาตั้งแบบ3แกนแบบนี้นะครับแล้วก็มีตัวต่อที่เป็นแบตในตัวแล้วก็อย่างที่บอกไปเนาะว่ามุมมองของผมเนี่ยจะเป็นสำหรับการใช้งานแบบมือใหม่เนาะเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่จริงๆนะครับอาจจะไม่ได้ลงลึกถึงขั้นแบบถ่ายพวกไฟล์ล็อกให้ดูแบบเยอะๆหรือว่าพวกสำหรับโหมดโปรนะครับอันนี้เน้นผู้ใช้งานทั่วไปเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับก่อนจะไปดูดีไซน์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นตารางสเปคเอาไว้ให้นะครับแล้วก็เทียบกับรุ่นก่อนหน้าอย่างตัว3ด้วยนะเดี๋ยวมาดูดีไซน์กันก่อนผมจะขอถอดอุปกรณ์เสริมออกก่อนนะครับถ้าเป็นแบบไม่ได้ต่ออุปกรณ์เสริมหน้าตาก็จะประมาณนี้ถือว่าเล็กพกพาง่ายนะครับน้ำหนักก็จับถือได้ไม่หนักจนเกินไปโดยรวมเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกับตัว3นะครับเพียงแต่ว่าจะมีปุ่มต่างๆเพิ่มขึ้นมาเนาะหลังจากที่เราเปิดตัวจอนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดจอให้ดูวิธีการเปิดนี่ครับหมุนไปแบบนี้ด้านใต้จอจะมีปุ่มเพิ่มขึ้นมาที่แตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับอันนี้ที่เป็นรูปบวกจะเป็นปุ่มปรับการซูมนะซูมเข้านะครับแล้วก็ที่เป็นรูปตัว C จะเป็นปุ่มที่สามารถตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆที่เราชอบไว้ให้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการใช้งานแล้วก็การควบคุมพื้นฐานกันก่อนนะครับสำหรับการเปิดใช้งานอย่างที่บอกไปเนาะก็คือการหมุนจอนะครับจากนั้นเขาก็จะเปิดอีกหนึ่งวิธีก็คือกดปุ่มสีแดงค้างไว้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งแกะกล่องออกมาเขาจะมีตัวล็อกตรงนี้ไว้ให้นะต้องดึงตัวล็อกออกมาแบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งกดเปิดนะไม่งั้นจะมีโอกาสที่ตรงเนี้ยเขาจะฝืนนะครับแล้วก็มีโอกาสพังได้เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าครับนี่ก็หมุนไปแบบนี้เขาก็จะทำการเปิดมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีปุ่มควบคุมอยู่ต่างๆมากมายเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่โหมดการถ่ายกันก่อนเลยนะครับค่าเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นการถ่ายวิดีโอเมื่อแตะเข้าไปแล้วนี่เห็นไหมจะมีการถ่ายวิดีโอภาพถ่ายนะครับพาโนรามานี่แสงน้อยสโลโมชันนะครับหรือว่า Time Lapse ตรงนี้ก็มีมาให้นะส่วนด้านล่างตรงกลางตรงนี้จะเป็นการบอกความละเอียดแล้วก็เฟรมเรทที่เราใช้ถ่ายอยู่ณปัจจุบันนะครับการควบคุมปัดขึ้นนะครับนี่แล้วก็เลือกได้เลยเนาะ 1080p 4K เฟรมเรทเท่าไหร่นี่เลือกได้แล้วก็ปัดลงมาขวาล่างจะเป็นการสลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับเห็นไหมหันมานี่อันนี้จะเป็นกล้องหน้าหันกลับไปก็ถ่ายเป็นมุมมองด้านหลังไม่ใช่กล้องหน้าสิก็คือพูดให้เข้าใจง่ายนะครับแต่ว่ามันเป็นการหมุนไปด้านหน้าด้านหลังเนาะส่วนถัดขึ้นไปขวาบนตรงนี้จะเป็นการสลับระหว่างการซูมหรือว่าการควบคุมตรงนี้นะครับให้เป็นแพนซ้ายขวาอะไรแบบนี้เนาะเดี๋ยวละตรงนี้ไว้ก่อนนะครับด้านบนตรงปุ่มเนี่ยก็จะมีเลขบอกนะว่าตอนนี้อยู่ในระยะเท่าไหร่อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับส่วนที่เป็นรูปมือตรงนี้จะเป็นการบอกนะครับว่าโหมด Active Tracking เนี่ยถูกเปิดใช้งานอยู่แล้วก็ด้านซ้ายบนจะเป็นบอกระยะเวลาในการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับจะเป็นการประเมินจากตัวระบบนะส่วนตรงนี้ตรงกลางซ้ายนี่เห็นไหมแตะเข้าไปจะเป็นการเลือกโหมดต่างๆนะว่าจะเป็นการติดตามแบบไหนเริ่มต้นอะไรแบบนี้เนาะนี่เพิ่มกราฟิกแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้ถ้าเป็นมือใหม่เริ่มต้นใช้งานเนี่ยไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับมาดูที่ปุ่มแบบแมนนวลด้านล่างดีกว่าที่เป็นรูปบวกตรงนี้จะเป็นปุ่มการซูมนะครับนี่แตะเข้าไปซูมได้สูงสุด4เท่านะถ้าเป็นวิดีโอนี่นะครับส่วนปุ่มที่เป็นรูปตัว C ตรงนี้ถ้าเป็นการกดครั้งเดียวเนี่ยจะทำการสลับการควบคุมนะครับของแกนควบคุมตรงนี้ว่าจะให้เป็นควบคุมการซูมหรือว่าควบคุมมุมมองของกิมบอลนะแต่ถ้ากดค้างเราสามารถตั้งค่าได้นะครับให้เป็นช็อตคัทเนาะตามที่เราต้องการนะครับเห็นไหมกดครั้งเดียว2ครั้งกด3ครั้งให้เป็นอะไรแบบนี้ก็จะได้สะดวกกับการใช้งานนะครับนี่เลือกได้เลยแต่ผมรู้สึกว่าสำหรับมือใหม่แล้วก็สำหรับตัวผมเองแทบไม่ต้องตั้งค่าอะไรเลยก็คือแกะกล่องออกมาชาร์จแบตแล้วก็ใช้งานตาม default ที่เขาตั้งค่าให้ก็ได้นะครับแบบนี้ง่ายดีเนาะนี่สำหรับการควบคุมตรงนี้อย่างที่ผมบอกไปขวาตรงกลางแต่สลับไปมาจะเป็นการสลับการควบคุมแกนตรงนี้นะครับนี่อย่างนี้จะเป็นการควบคุมการแพลนของตัวกิมบอลเนาะและถ้าแตะอีกรอบก็จะเป็นควบคุมการซูมเข้าซูมออกนะครับใช้งานง่ายมากนะผมว่าแตะครั้งเดียวแตะแบบเหมือนแค่2สเต็ปก็เปลี่ยนการควบคุมได้แล้วหรือถ้าใครมือไม่ว่างมือไม่ถึงตรงนี้แตะตัว C ก็ได้นะครับครั้งเดียวก็จะเป็นการสลับเนาะก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับเห็นไหมอันนี้ก็แต่อีกครั้งหนึ่งเป็นซูมแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมพื้นฐานนะครับ
จริงๆแล้วการตั้งค่าที่ผมบอกไปเมื่อกี้นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปดูอุปกรณ์เสริมหลักๆที่จำเป็นในการถ่ายบ้างแล้วกันอันนี้จะเป็นตัวแบตสำรองนะครับก็จะช่วยเพิ่มระยะเวลาในการใช้งานให้เราได้ด้วยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นประโยชน์ก็คือเพิ่มความยาวในการจับถือนะครับในการใช้งานเนาะเนี่ยปกติแล้วถ้าถือแบบนี้บางคนก็อาจจะไม่ถนัดพอต่อเข้าไปมันยาวขึ้นเห็นไหมเราก็สามารถเลื่อนมือลงมาจับด้านล่างได้นะครับตรงนี้ผมชอบมากๆวิธีการเอาออกก็กดตรงนี้นะครับให้ตรงนี้มันกางออกมาแล้วก็ดึงออกได้เลยเนาะปึ๊บแบบนี้ต่อกลับเข้าไปเวลาชาร์จแบตก็ต่อตัวนี้แล้วก็เสียบชาร์จนะครับพอร์ตชาร์จจะเป็น Type C นะตรงนี้อีกหนึ่งอันที่ผมรู้สึกว่าจำเป็นแล้วก็ชอบมากๆก็คือตัวฐานตั้งนะครับจะเป็นแบบ3ขานะแบบนี้วิธีการต่อไอ้ด้านล่างของตัวแบตสำรองตัวเนี้ยจะมีตัวเชื่อมอยู่นะครับวิธีการเนาะก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนแค่นี้เลยครับง่ายมากๆนี่ปึ๊บแล้วก็พร้อมใช้งานแล้วหรือจะใช้เป็นตัวเพิ่มความยาวในการจับก็ได้แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายกันเลยในการถ่ายก็ง่ายมากๆนะครับแค่เซตที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านะแล้วก็เลือกความละเอียดของวิดีโอจากนั้นเราก็แค่หมุนจอนะครับปึ๊บกดปุ่มสีแดง Record ได้เลยนะครับนี่อยากจะแพนเข้าหรือว่าซูมเข้าซูมออกเนี่ยก็ทำได้ตามใจชอบเลยนี่อันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำตกนะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างนะครับว่าไฟล์เนี่ยดีแล้วก็ใช้งานจริงได้มากแค่ไหนสำหรับการเปลี่ยนแนวเนี่ยอันนี้จะเป็นแนวนอนนะแบบพื้นฐานนะครับใครที่อยากถ่ายแนวตั้งเอาไปลง TikTok หรือว่าคลิป Reels อะไรพวกนี้วิธีการเปลี่ยนหมุนจอนะครับเหมือนเราจะทำการปิดตัวกล้องเนาะแต่รอบนี้ให้แตะดำเนินการต่อนะครับนี่เขาก็จะเป็นมุมมองแนวตั้งให้แล้วนะนี่แล้วก็ปุ่มสีแดงตรงนี้จะเป็นปุ่ม Record นะครับถ้าเรากดค้างจะเป็นการปิดตัวกล้องเนาะแบบนี้นะครับหรือว่าแต่ครั้งอีกทีนึงก็เป็นการเปิดใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวเราไปดูการต่อไมค์กันดีกว่าครับว่าทำยังไงเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะพูดไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะเหมือนถ่ายบล็อกอะไรพวกนี้ในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีไมค์มาให้ด้วยนะครับก็การต่อไมค์ทำได้ง่ายๆนะครับแกะตัวไมค์ออกมาเนาะติดกับตัวแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กเนี่ยเราสามารถเอาไปหนีบกับเสื้อหรือว่าตรงไหนก็ได้ที่เราสะดวกเนาะแล้วก็ทำการกดปุ่มเปิดของตัวไมค์ค้างไว้นะครับเขาก็จะเชื่อมให้แบบอัตโนมัติวิธีดูง่ายๆว่าไมค์เนี่ยเชื่อมหรือยังเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นแนวนอนให้ดูก่อนนะจะได้เห็นชัดๆนะครับนี่เห็นเส้นเขียวๆด้านบนนี้ไหมถ้าขึ้นเนี่ยก็แปลว่าไมค์เชื่อมแล้วนะครับสีเขียวก็แปลว่าเสียงดังในระดับปกติเนาะขวาสุดส้มกับแดงเนี่ยก็แปลว่าเสียงดังมากนะครับก็คือแน่นอนไมค์อยู่ใกล้ๆตัวผมเนาะนี่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับด้านข้างเขาก็จะมีปุ่มอันนี้จะเป็นปุ่มเหมือน Record ไมค์เนาะอันนี้จะเป็นปุ่มเชื่อมต่อตอนที่เปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยกดปุ่มนี้ค้างเอาไว้นะครับให้เขามีไฟกระพริบสีฟ้าขึ้นแบบนี้จากนั้นก็ดูบนหน้าจอตัวกล้องของเรานะอย่าลืมเปิดตัวกล้องก่อนนะครับเขาจะขึ้นว่า DJI Osmo Audio อะไรเนี่ยขึ้นเชื่อมต่อแล้วนะครับนี่แล้วนี่ก็จะมีตัวแม่เหล็กมาให้ด้านหลังจะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันจะมีตัวเล็กๆแบบนี้มาให้นะครับเราก็เอาติดเลยแบบนี้แล้วก็จะมีตัวที่หนีบด้านนี้ก็ให้เอาติดเอาไว้เหมือนกันนะครับจากนั้นก็เอาไปหนีบกับเสื้อผ้าตรงจุดที่เราจะพูดได้เลยสะดวกมากๆตอนนี้ขึ้นมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นวิวของเมืองเชียงใหม่นะสวยมากเดี๋ยวผมให้ดูปึ๊บกลับด้านกล้องนะครับนี่เป็นไงเดี๋ยวลองซูมให้ดูนะครับปึ๊บนี่ก็ซูมวิดีโอได้สูงสุด4 เท่านะแล้วก็ตรงนี้เสียงผมต่อไมค์ DJI แยกนะครับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับตรงนี้สถานที่จริงก็มืดพอสมควรนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าในที่แสงน้อยเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ผมไม่ได้ติดตัวไฟเสริมเพิ่มนะเฮ้ยเหนื่อยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูวิวข้างล่างมีน้ำตกด้วยนี่มองเห็นไหมโอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อครับเดี๋ยวผมจะข้ามตรงนี้นะครับตอนนี้มีเสียงเหมือนแมลงกับจักรจั่นเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวทดสอบดูนะว่าเขาตัดเสียงเป็นยังไง
เดี๋ยวจะข้ามตรงนี้ไปนะครับแป๊บนึงนะก็น่ากลัวอยู่นะครับโอเคครับในแต่ละโหมดการถ่ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งหรือว่าวิดีโอเขาก็จะมีฟีเจอร์แล้วก็โหมดต่างๆมาให้ด้วยนะครับวิธีการเนี่ยก็คือปัดไปทางขวาของหน้าจอนะด้านบนจะมีตัวเลือกให้เลือกนะครับว่าจะเป็นแบบทั่วไปหรือว่าจะเป็นแบบโหมดโปรนะครับผมว่าสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเนี่ยโหมดปกติเนี่ยก็พอแล้วนะแล้วเมนูก็จะมีให้เลือกอยู่ 5-6 อย่างนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปผมว่ารู้ไว้2โหมดก็น่าจะพอแล้วอันแรกจะเป็น Beauty Mode นะครับสำหรับใครที่ชอบความฟรุ้งฟริ้งสดใสหน่อยๆกดเปิดไว้ก็ได้หรือว่าถ้าชอบความธรรมชาติตามแบบของ DJI เนี่ยก็กดปิดไว้นะครับอีกอันนึงจะมีโทนให้เลือกอยู่ด้านล่างนะครับนี่เป็นโทนฟิล์มนะก็สามารถแตะเข้าไปแล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับจะมีโทนฟิล์มมาให้เลือกเพียบเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับมีทั้งแบบอบอุ่นพาสเทลนี่ฟิล์ม CC ภาพยนตร์ก็มีนะครับสามารถเลือกได้เลยปรับให้มันเข้ากับสถานที่แล้วก็อารมณ์ในการถ่ายของคอนเทนต์นั้นๆนะครับและสำหรับใครที่ชอบปรับแต่งนะครับจะมีโหมดโปรอยู่ด้านบนมุมขวากดเข้าไปแล้วเราก็จะสามารถตั้งค่าได้ละเอียดมากขึ้นนะครับแล้วก็พวกโหมดการถ่ายแบบไฟล์ล็อกอะไรพวกนี้สำหรับใครที่อาจจะจริงจังขึ้นหน่อยแล้วก็อยากจะเอาไปปรับแต่งสีเอาเองตรงนี้ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับจะมีแบบปกติ10 บิต D-Log 10 บิตนะครับแต่สำหรับผู้ใช้งานทั่วไปเช่นผมเนี่ยเอาโหมดปกติก็พอนะครับหลังจากที่เราเรคคอร์ดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยวิธีการดูฟุตที่เราถ่ายมานะครับปัดไปทางซ้ายปึ๊บนี่ก็รอโหลดแป๊บนึงแล้วก็มุมบนซ้ายเล็กๆตรงนี้ที่เป็นรูปหน้าต่างเนี่ยแต่เข้าไปดูเขาจะแสดงให้มาแบบเหมือนเป็นเมนูนะครับก็จะดูได้ง่ายขึ้นเนาะว่าเราถ่ายอะไรมาแล้วบ้างนะครับนี่แล้วก็การตั้งค่าอะไรต่างๆของตัวกล้องวิธีการปัดลงมานะครับตรงนี้เห็นไหมความสว่างหน้าจอเปิด Active Tracking หรือว่าการตั้งค่าภายในการเชื่อมต่อต่างๆก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เลยสำหรับมือใหม่อย่างที่บอกไปไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับใช้แบบ Standard หรือว่าแบบค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาได้เลยก็เอาอยู่ละนี่ปัดไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ข้อดีของตัวรุ่นที่4ก็คือมีหน่วยความจำมาให้ในตัวเลยนะครับที่107 GB นะครับรุ่นก่อนเนี่ยที่ตัว Osmo Pocket 3อันนั้นผมก็เคยใช้อยู่แล้วบ้างจะไม่มีหน่วยความจำในตัวนะครับจะต้องใช้หน่วยความจำเสริมเพิ่มแล้วก็คือตัว Micro SD card แต่ว่าอันนี้ผมรู้สึกว่าถ้าเป็นผู้ใช้งานทั่วไป107 GB เนี่ยถือว่าเอาอยู่นะครับก็ถ่ายไปถ้าใกล้เต็มไฟล์ไหนที่เราใช้ไปแล้วมันเป็นไฟล์เก่าเราก็ลบทิ้งก็ได้นะครับอาจจะไม่ต้องซื้อเพิ่มเลยก็ได้แต่ว่าถ้ามีก็ดีส่วนเรื่องของการถ่ายโอนข้อมูล Pocket 4 มีการอัปเกรดมาตรฐาน USB ให้เป็น USB 3.1 ช่วยให้สามารถถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นมากหากเทียบกับตัวก่อนหน้าที่เป็น USB 2.0 เมื่อใช้งานร่วมกันกับสาย Type C ที่รองรับเช่นสาย Type C ที่ให้มาในกล่องก็ช่วยให้เราประหยัดเวลามากขึ้นครับผมได้ลองถ่ายโอนไฟล์จำนวนที่เท่ากันใช้สายเดียวกันแล้วนะครับพบว่า Pocket 4 สามารถถ่ายโอนไฟล์ได้เร็วขึ้นกว่ารุ่นก่อนมากพอสมควรโดยตัว Pocket 3 ใช้เวลาในการถ่ายโอนไปประมาณ11นาทีส่วน Pocket 4 ใช้เวลาในการถ่ายโอนประมาณ6นาทีครับเรียกได้ว่าห่างกันเท่าตัวหนึ่งเลย DJI Osmo Pocket รุ่นที่4เนี่ยเขาก็มาพร้อมกับ Active Tracking เวอร์ชันที่7นะครับก็สามารถติดตามวัตถุได้แม่นยำมากขึ้นก็เรียกได้ว่าติดแน่นเลยนะผมขยับไปมาเนี่ยเขาก็ยังติดตามได้อยู่นะครับแล้วก็จะมีโหมดการเปิดปิดที่ง่ายมากๆก็เดี๋ยวมี2แบบเนาะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่ามีแบบไหนบ้างวิธีการตั้งค่านะครับเหมือนที่ผมบอกไปเนาะการตั้งค่าต่างๆปัดลงมาแบบนี้ปึ๊บจะเห็นรูปมือที่เป็นสันๆแบบนี้นะครับแตะเข้าไปได้เลยนี่ปึ๊บอันนี้การควบคุมด้วยท่าทางก็แตะเปิดนะครับเขาก็จะมีบอกอยู่2แบบเนาะก็คือการที่เราทำมือแบบนี้จะเป็นการสลับโหมดเปิดปิดนะครับของ Active Tracking เนาะส่วนอีกโหมดนึงเดี๋ยวผมทำให้ดูเดี๋ยวไปดูการเปิดปิด Active Tracking กันก่อนครับวิธีการเปิดปิด Active Tracking นะครับให้ทำการแบมือขึ้นมาจากนั้นเขาก็จะตรวจจับนะครับแล้วก็สลับการเปิดปิดให้เราเมื่อกี้เป็นท่านี้นะครับที่ควบคุมการเปิดปิด Active Tracking มีอีกท่าหนึ่งนะครับที่เราสามารถสั่งใช้งานได้เนาะก็คือการชูมือ2นิ้วแบบนี้นะครับเป็นรูปตัว V หลังจากที่เขาทำการตรวจจับได้แล้วเนี่ยจะเป็นการสั่งเรคคอร์ดนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับนี่ชู2นิ้วแบบนี้จะเป็นการเรคคอร์ดนะแล้วก็ชูอีกรอบนึงจะเป็นการหยุดบันทึกนะครับ
ต่อไปจะเป็นเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งกันบ้างนะครับหลายคนก็คงจะสงสัยนะว่า DJI เนี่ยถ่ายวิดีโอสวยแล้วภาพนิ่งเขาเป็นไงใช้ได้ไหมเดี๋ยวเราเข้าไปที่โหมดถ่ายภาพนิ่งกันก่อนนะครับเหมือนเดิมครับเปลี่ยนโหมดแตะมุมล่างซ้ายไปที่การถ่ายภาพนี่แล้วก็แตะเข้าไปอีกรอบนึงสำหรับโหมดควบคุมต่างๆก็จะเหมือนกับการถ่ายวิดีโอเลยนะครับตัว4เนี่ยเขามีการอัปเกรดเซนเซอร์มาใหม่ด้วยนะความละเอียดก็เพิ่มขึ้นจาก9ล้านที่เป็นรุ่นก่อนเนาะรุ่นที่4จะเพิ่มขึ้นเป็น37ล้านนะครับแต่ว่าจะต้องถ่ายในโหมด Super Photo นะแล้วก็เป็นอัตราส่วน1:1ถ้าเป็น16:9เนี่ยจะลงมาที่33ล้านนะครับส่วนมาตรฐานก็จะอยู่ที่8ล้านพิกเซลมาตรฐานเนี่ยมันก็จะไม่กินความจำของตัวเครื่องนะครับแต่ใดๆก็ตามผมเปิดเป็นซูเปอร์ไว้เลยเพราะว่าจะได้คุณภาพที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ปัดขวาจะเป็นการเปิดโหมดต่างๆนะครับอันนี้ถ้าเป็นทั่วไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรแต่ถ้าใครที่อยากได้ไฟล์รอเอาไปทำสีต่อกดเปิดโหมดโปรนะครับแบบนี้นี่แล้วก็มุมบนซ้ายจะมีความจำที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับผมใช้ไปประมาณเกือบ10จิกแล้วก็ถือว่าไม่เยอะนะแล้วก็การซูมภาพเนี่ยสูงสุด2เท่านะครับปึ๊บนี่กดถ่ายได้เลยปึ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างรูปให้ดูนะครับทั้งถ่ายคนนะว่าสกินโทนเป็นยังไงถ่ายภาพเป็นยังไงนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพมุมกว้างได้ด้วยแต่ว่าจะต้องใช้ตัวเลนส์มุมกว้างพิเศษที่เขาให้มาในกล่องนะครับวิธีการใส่เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะเมื่อกี้ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งรูปแล้วก็วิดีโอนะครับก็จะมีตัวอย่างการเทียบกับรุ่นก่อนแล้วก็เทียบกับตัวสมาร์ทโฟนที่หลายคนอาจจะกำลังใช้อยู่ให้ดูเนาะแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแสงในวันนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างน้อยหน่อยดูครึมๆหน่อยหลายสถานการณ์เนี่ยก็อาจจะไม่ตรงกับการใช้งานแบบทั่วไปเนาะเพราะว่าทั่วไปเนี่ยบางคนอาจจะถ่ายในที่ที่มันแสงสวยๆผมว่าก็นั่นแหละอาจจะต้องลองใช้งานจริงดูนะครับต่อไปจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ให้มาอีก1ตัวที่ผมค่อนข้างที่จะชอบเลยก็คือตัวไฟเสริมนะครับวิธีการติดตั้งเนี่ยก็คือเราเอามาแตะกับแม่เหล็กที่อยู่ด้านหลังของตัวหัวกิมบอลตรงนี้นะครับแล้วก็สามารถกดเปิดได้เลยจะมีปุ่มด้านบนอยู่2ปุ่มนะครับก็คือปุ่มปรับกำลังไฟแล้วก็ปรับโทนแสงเนาะตรงนั้นก็จะมีประโยชน์ในตอนที่เราถ่ายในที่แสงน้อยเช่นถ่ายกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างแบบมีไฟกับแบบไม่มีไฟให้ดูด้วยต่อไปจะเป็นคำถามที่ผมรวมมาจากเพื่อนๆที่เคยมาคอมเมนต์ในช่องทางของ iMode นะครับคำถามแรกนะครับเชื่อมต่อกับแอปอะไรแล้วก็ดึงไฟล์ออกมาใช้ยังไงอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าตอนผมได้มาครั้งแรกเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราถ่ายเสร็จแล้วดูตัวอย่างรูปกับวิดีโอที่เราถ่ายออกมาแล้วเราดึงไฟล์ออกมาใช้ยังไงก็คือเราจะเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันก็มีทั้งบน Android แล้วก็ iOS เลยวิธีการเชื่อมต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามนี้เลยนะครับง่ายมากๆเนาะหลักๆก็คือเปิดแอปมาผูกบัญชีด้วยเมลหรือว่าช่องทางที่เราต้องการนะครับแล้วก็เปิดตัวกล้องแล้วก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับการดึงไฟล์ออกมาใช้ในหน้าเมนูเนี่ยด้านล่างมันจะมีคำว่าเหมือนเป็นเซตรูปภาพอยู่เราก็สามารถแตะโหลดลงเครื่องได้เลยเนาะไม่ว่าจะลง MacBook นะครับหรือว่าลงในมือถือเอาไปตัดต่อในCapCutแบบนี้ก็สามารถทำได้สะดวกมากครับคำถามถัดไปนะครับเป็นคำถามที่ดีมากๆก็คือตัวเนี้ยเทียบกับการถ่ายด้วยสมาร์ทโฟนเป็นยังไงผมก็ขึ้นตัวอย่างเอาไว้ให้ดูแล้วนะตัวอย่างเนี่ยผมจะเทียบกับ iPhone นะเพราะเชื่อว่าหลายคนเนี่ยใช้งาน iPhone อยู่เนาะแต่ไม่ได้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจะเทียบกับ iPhone 16 Pro Max ก็เชื่อว่าหลายคนใช้อยู่ก็ให้ดูครับผมคิดว่าหลายคนเนี่ยดูครั้งแรกก็น่าจะเห็นความต่างเลยนะว่าไฟล์ที่ถ่ายจากสมาร์ทโฟนกับไฟล์ที่ถ่ายจากกล้องเนี่ยมันเป็นยังไงแต่ถ้าเราเริ่มที่จะจริงจังมากๆเนี่ยผมว่าตัวเนี้ยซื้อมาใช้แล้วคุ้มราคาแน่นอนแต่ถามว่าจำเป็นต้องซื้อไหมบังคับซื้อไหมถ้าไม่มีแล้วเราจะทำงานต่อได้ไม่ดีหรือเปล่าอันนี้ผมคิดว่าแล้วแต่คนเนาะผมคิดว่าถ้าคนที่อาจจะงบน้อยแล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะซื้อตัวนี้ใช้มือถือถ่ายไปก่อนก็ได้แต่ว่าตัวนี้ถ้าให้แนะนำมีไว้มันดีจริงๆคุ้มจริงๆนะเพราะว่าเราเอาไปทำต่อได้เยอะเพราะบางทีถ้าถ่ายด้วยมือถืออยากจะไปซูมอยากจะไปครอบบางทีไฟล์มันแตกเนาะแล้วก็อันเนี้ยกล้องมันก็คือกล้องนะครับยังไงก็ดีกว่า
แต่ว่าอาจจะนั่นแหละขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ของแต่ละคนเนาะต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้ก็มีคนถามเข้ามาพอสมควรเลยเนาะก็คือใช้รุ่นก่อนหน้าอยู่ใช้ Osmo Pocket 3อยู่ควรที่จะเปลี่ยนดีไหมอะไรแบบนี้เปลี่ยนไปจะคุ้มหรือเปล่าอันนี้เป็นคำตอบส่วนตัวนะผมมองว่าใครที่ใช้รุ่น3อยู่เนี่ยก็อาจจะยังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้เพราะว่าถ้าถ่ายออกมาให้ดูแบบทั่วไปอ่ะไม่ได้ผ่านการปรับแต่งอะไรถ่ายแบบค่าเริ่มต้นนะครับผมว่าอาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นแล้วก็ใครที่ปรับเป็นเนี่ยอาจจะปรับให้มันมีความใกล้เคียงกันได้แต่ว่าใครที่ไม่เคยใช้เลยหรือว่าอาจจะใช้รุ่นก่อนหน้านั้นอยู่รุ่น2อะไรแบบนี้หรือว่าใช้สมาร์ทโฟนถ่ายอยู่มาตัวนี้จะคุ้มนะครับถ้าเปลี่ยนจากรุ่น3อ่ะอาจจะยังไม่ได้คุ้มค่าเงินขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าอยากได้ความสะดวกที่มันมากขึ้นเนี่ยมีปุ่มเสริมเข้ามานะครับพวกปุ่มปรับการซูมแล้วก็การตั้งค่าปุ่มลัดต่างๆแล้วก็มีไฟมาให้มีสโตเรจในตัวแบบนี้เนาะก็เปลี่ยนก็ได้นะครับแล้วแต่คนเลยแต่ส่วนตัวใช้รุ่น3อยู่ก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นสายจริงจังขึ้นมาหน่อยทำงานสายโปรดักชันก็คุ้มที่จะเปลี่ยนนะครับเพราะว่ารองรับมาตรฐาน USB 3.1 ช่วยให้เราสามารถถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วขึ้นมากเนาะก็จะช่วยประหยัดเวลาในการไปทำงานอย่างอื่นนะครับต่อไปจะเป็นทริคในการใช้งานนะครับเล็กๆน้อยๆที่เจอมาจากประสบการณ์ส่วนตัวเนาะอย่างแรกเลยสำหรับมือใหม่ที่ต้องเจอเนี่ยผมรู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเก็บตัวกล้องเข้าในถุงเก็บนะครับผมเจอมาว่าเราจะเก็บยังไงให้มันเซฟตัวกล้องของเราที่สุดไอตัวล็อกที่เขามีมาให้ตรงเนี้ยมันจะมีเหมือนตัวหมอนรองตรงนี้ครับผมว่าเอาด้านนี้ลงแล้วค่อยเก็บจะดีกว่าเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยเอาจอลงไปหรือเอาด้านนี้ลงไปเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดแนวโน้มที่จะสร้างความเสียหายให้กับตัวกิมบอลได้นะครับก็นั่นแหละเก็บด้านที่เป็นตัวหมอนรองของตัวล็อกไว้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ DJI Osmo Pocket รุ่นที่4โดยรวมเนี่ยตอนนี้เท่าที่ใช้มาผมค่อนข้างที่จะชอบเลยนะแล้วก็ใช้ถ่ายคอนเทนต์ต่างๆมากมายเลยนะครับในช่องเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายคนที่เป็นมือใหม่เหมือนกับผมนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วอาจจะแปลกใจนะว่าผมใช้ศัพท์ที่มันดูง่ายอะไรแบบนี้ผมทำไว้ให้คนที่เป็นมือใหม่เหมือนกันนะครับจะได้เข้าใจได้ง่ายๆเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่เป็นมือโปรแล้วมีตรงไหนที่ผมตกหล่นแล้วก็อยากจะแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับจะได้เป็นประโยชน์ให้กับผมแล้วก็เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เหมือนกันที่เข้ามาดูคลิปนี้นะสำหรับการใช้งานแบบเต็มแล้วก็รีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมขอใช้งานไปสักพักใหญ่ๆก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปให้อีกทีนึงเนาะก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานในมดนะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ